ข้อที่35ถึงข้อที่41นะครับเป็นเหตุการณ์ที่พระเยซูทรงห้ามพายุนะครับมาระโกบทที่4ข้อ35ถึงข้อที่41นะครับในชีวิตของเราก็เราไม่สามารถรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับบางช่วงก็มีความสุขบางช่วงก็มีความยากลำบากที่เกิดขึ้นถ้าพูดง่ายๆก็คือแต่ละเวลาในชีวิตของเราเนี่ยเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมีหลายอย่างที่เกิดขึ้นและบางทีเราคาดไม่ถึงนะครับเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เตือนใจเราว่าแม้ว่าเรามีพระเยซูอยู่ด้วยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่รับรองหรือยืนยันว่าเราเองจะอยู่ในความปลอดภัยทุกอย่างเรียบร้อยทุกอย่างนะครับให้เราดูพระเจ้าของพระเจ้าด้วยกันเย็นวันนั้นพระองค์ตรัสกับสาวกว่าให้พวกเราข้ามไปฝั่งโน้นเถิดและเมื่อละจากประชาชนแล้วพวกเขาจึงพาพระองค์ซึ่งประทับในเรือไปมีเรืออีกหลายลำตามไปด้วยและมีพายุใหญ่เกิดขึ้นคลื่นก็ซัดเข้าไปในเรือจนน้ำจวนจะเต็มเรืออยู่แล้วส่วนพระองค์กำลังประคมหนุนหมอนหลับอยู่ที่ท้ายเรือพวกสาวกจึงมาปลุกพระองค์ทูลว่าพระอาจารย์พระองค์ไม่ทรงเป็นห่วงพวกเรากำลังจะพินาศหรือพระองค์จึงทรงลุกขึ้นห้ามลมและตรัสกับทะเลว่าจงสงบเงียบแล้วลมก็สงบพายุก็เงียบสนิทพระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่าทำไมพวกเจ้ากลัวพวกเจ้าไม่มีความเชื่อหรือพวกเขาก็เกรงกลัวอย่างยิ่งและพูดกันว่าท่านผู้นี้เป็นใครหนอขนาดลมและกับทะเลยังเชื่อฟังท่านให้เราที่ถามด้วยกันนะครับพระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงควบคุมเหนือทุกสิ่งและพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเราผู้ทรงมีอำนาจขอพระวิญญาณของพระเจ้าทรงเปิดเผยและสอนเราในเช้าวันนี้ในพระนามพระเยซูเจ้าพี่น้องครับอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าพระเจ้าทรงเป็นที่พักพิงของเราเราต้องเข้ามาพักพิงและพึ่งพาพระองค์สิ่งที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ครั้งนี้ก็มีบทเรียน3อย่างอย่างแรกเลยก็คือเราไม่มีเอกสิทธิ์เราที่เป็นลูกพระเจ้าเราที่เชื่อในพระเยซูเราไม่มีเอกสิทธิ์ไม่มีข้อยกเว้นหลายคนคิดว่าเราเป็นลูกพระเจ้าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของเราพระเจ้าจะดูแลคุ้มครองพระเจ้าจะปกป้องชีวิตของเราจะสบายแต่พระเยซูลงเรือลำนี้ไปด้วยพายุก็ยังเกิดขึ้นจนเรือเปียกจากน้ำจะเต็มเรือเพราะฉะนั้นมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราที่เราคาดคิดไม่ถึงแม้ว่าเราเป็นลูกพระเจ้าเรารู้ว่าพระเยซูไม่ต้องสงสัยเมื่อเราเชื่อในพระเยซูต้อนรับพระเยซูให้เป็นพระผู้ช่วยเราพระเยซูสถิตอยู่กับเราแน่นอนเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราอย่าสงสัยว่าพระเยซูหายไปไหนในชีวิตของเราแล้วทำไมเหตุการณ์นี้จึงเกิดขึ้นทำไมเรื่องเลวร้ายเหล่านี้เกิดขึ้นในชีวิตของเรามีหลายอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นที่เราคาดคิดไม่ถึงทะเลสาบกาลิลีเนี่ยมันเป็นเหมือนแอ่งกระทะนะครับรอบๆจะมีเนินเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็มีช่องลมระหว่างทางน้ำที่ไปจอร์แดนนี่เพราะโอกาสที่จะเกิดลมพายุเกิดขึ้นแบบกระทันหันโดยไม่มีเรียกไม่ใช่ว่าสามารถมองดูเมฆมองดูฟ้าแล้วคาดการณ์ได้ว่าจะมีลมพายุมานะครับเขาออกเรือไปโดยไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไม่สามารถคาดการณ์ได้มันมีคลื่นลมแรงเกิดขึ้นทันทีไม่ใช่เป็นพายุแบบมรสุมอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับนั้นชีวิตของเราจริงๆในการติดตามพระเจ้าเราต้องเตรียมตัวพร้อมนะมันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นปุ๊บปั๊บที่เราไม่ได้คาดการแล้วก็ไม่ได้เตรียมตัวชีวิตในครอบครัวผมก็เหมือนกันช่วงก่อนอีสเตอร์วันที่18มีนานะครับวันนั้นเป็นวันศุกร์นะขณะที่ผมกำลังรอเพราะว่ากำลังจะขอน้องคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีลูกด้วยแล้วก็จะย้ายของเขาเก็บขึ้นรถผมก่อนเพราะเขาจะออกจากบ้านแล้วก็จะมาช่วยดูแลที่โบสถ์แต่ว่ายังไม่ได้ขนมาถึงที่โบสถ์นะครับแค่จะขนขึ้นรถไปก่อนแล้วก็วันเสาร์เนี่ยก็จะเอามาที่โบสถ์วันนั้นก็รอที่ว่าติดต่อเขาไม่ได้
เพราะว่าโทรศัพท์เขาแบตหมดเขากำลังเลิกงานกำลังกลับไปที่บ้านขณะที่กำลังรอผมก็งีบหลับไปนะครับส่วนภรรยาก็อาทิตย์นั้นก็คือเหนื่อยทั้งวันนะครับตลอดทั้งอาทิตย์เพราะว่าลูกสาวรับปริญญาวันพุธที่รามคำแหงแล้วก็คืนวันอังคารไม่ได้นอนชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงเพราะว่าเขาต้องตื่นประมาณตี 2 กว่าตี 3ต้องมารายงานประมาณตี 4แล้วปรากฏว่ากำลังจะนอนอุตส่าห์เข้านอนแต่เช้าแล้ว4 ทุ่มแต่คอนโดข้างๆเนี่ยมีรถคันนึงมาจอดแล้วรถเขามีปัญหาก็คือทุก5 นาทีหรือ10 นาทีไอเสียงสัญญาณแต่มันจะดังปานปปลุกเราตลอดผมทนไม่ได้ลุกขึ้นมาเกือบจะเที่ยงคืนละขอเจ้าหน้าที่คอนโดบอกขอติดต่อนะเนื้อหนังขึ้นแล้ว ขอติดต่อเจ้าของรถลงมาจัดการนะครับไม่งั้นไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเรารู้สึกเพลียมากแล้วก็ทนไม่ไหวนะครับไม่ใช่ผมคนเดียวก็มีบ้านที่อยู่แถวนั้นมาด้วยนะก็ตกลงว่าอาทิตย์นั้นเราพักผ่อนน้อยแล้วภรรยาต้องเทศนาวันอาทิตย์วันศุกร์เขาเตรียมวันพฤหัสเขาก็เตรียมเทศนาแล้วก็ขณะที่รอเนี่ยเขาก็คิดว่าเขาออกกำลังกายทุกวันนะเขาก็ไปออกกำลังกายในห้องนอนเพราะว่าผมอยู่ข้างนอกนอนงีบอยู่เขาก็ไปกระโดดเชือกวิดพื้นทำอะไรต่างๆสักครู่นะมีท่าผมก็รู้ก็เล่นท่าเลยนะครับก้มหัวยกขาขึ้นอะไรต่างเนี่ยแล้วก็จากนั้นก็ปวดร้าวที่คอขึ้นมาที่ศีรษะแล้วก็หมดแรงสุดแล้วก็ตรงนี้จะชาต่างๆเนี่ยหมดเปรี้ยวหมดแรงปุ๊บอยู่ในห้องผมตื่นขึ้นมาไม่รู้ว่าก็เกือบชั่วโมงแล้วมั้งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมก็ตื่นนะเดี๋ยวผมก็มองผมนึกว่าอ๋อออกกำลังจนหมดแรงแล้วสิงีบไปหรือว่าหมดแรงแล้วปุ๊บอยู่ตรงนั้นไงนะผมก็ปิดประตูผมก็ไปทำธุระคืออยากให้เขานอนหลับไม่รบกวนก็ไปทำธุระก็รอบสักพักหนึ่งแต่คิดขึ้นได้ตกลงเนี่ยเรางีบไปแล้วคนนั้นเขาติดต่อมาไหมแล้วเขารู้เรื่องไหมเนี่ยว่าตอนนี้มันก็จะมืดละเปิดห้องอีกทีนึงบอกว่าตกลงเอายังไงจะไปช่วยเขาขนของไม่อะไรไม่ตอบไม่อะไรก็เข้าไปดูก็เขาก็ไม่มีแรงละพวกอยู่ตรงนั้นพูดอะไรก็ไม่ค่อยออกอะไรต่างเนี่ยก็รู้ว่าอย่าคิดว่าแค่คอเคล็ดเอ็นเคล็ดหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะเขาก็บอกเขาปวดมากก็ประคองมาพอเขาบอกจะเข้าห้องน้ำก็พอเข้าไปปุ๊บก็อ้วกนะครับเสร็จแล้วก็บอกว่าไหวไหมทำยังไงน้องคนนั้นก็โทรมาพี่บอกเตรียมของเสร็จแล้วผมก็บอกว่าจะให้ผมพาไปโรงพยาบาลก่อนหรือว่าจะให้ผมไปช่วยขนของก่อนภรรยาผมก็บอกว่าไปขนของก่อนปล่อยให้เขานอนอยู่ที่โซฟาผมก็ไปชั่วโมงแล้วก็กลับมาแล้วก็พาเขาไปโรงพยาบาลปรากฏว่าเส้นเลือดใหญ่ที่สมองส่วนล่างเนี่ยมันจะใช้คำไหนมันมีเลือดออกนะมันมีเลือดออกนะครับแต่ขอบคุณพระเจ้าที่เขาก็บอกวิวจะไปอันนี้นะแต่ก็ไม่ไปเนาะพระเจ้ายังให้โอเคจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยต่อข้อที่ 2เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะขณะที่ภรรยาฟื้นตัวมาระยะหนึ่งอาทิตย์2 อาทิตย์นะครับกลับบ้านแล้วนี่ตัดตอนเดี๋ยวค่อยว่าต่อผมก็โดนกระเบื้องเพราะว่าผมต้องทำตัวทำนู่นทำนี่เรากระเบื้องแผ่นใหญ่ประมาณเนี้ยหนักมันลงเตาแก๊สนิดนึงแล้ววันนั้นเขามีแรงเขาก็มาช่วยผมผลักก็เอากระทะไปกระแทกกระเบื้องนั้นก็ฉลับจากที่ผมวางไว้มาใส่ขาผมพอดีเลยเย็บเจ็บเข็นขาบวมเดินไม่ได้ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราไม่มีข้อพระเจ้าดูแลเราแน่นอนนะครับแต่ไม่มีข้อยกเว้นทำไมต้องเกิดเรื่องนี้ทำไมต้องเกิดเรื่องนี้และบางครั้งเรื่องมันรุนแรงมากเลยใช่ไหมเส้นเลือดตรงนี้หมอบอกเคสของคุณไม่ต้องไปคิดว่าคุณจะได้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตของคุณนะไปเข้าเฝ้าพระเจ้าเลยแล้วบอกคุณเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะขอบคุณพระเจ้า
สิ่งที่อยากจะหนุนใจนะครับบางทีเรามีคำถามว่าทำไมเรื่องเหล่านี้ต้องเกิดขึ้นใช่ไหมทำไมพระเจ้าให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเราทำอะไรเนี่ยมีปัญหาเลยหรือทบทวนได้มี3 สาเหตุนะครับที่จะเกิดขึ้น1จากตัวเราเองเราประมาทอย่างกับเพื่อนอันนั้นน่ะประมาทตั้งแต่ภรรยาผมมากั้นลมแล้วนะครับผมบอกเนี่ยเดี๋ยววันหนึ่งมันจะหล่นลงมาเพราะว่ามันไม่ได้ผูกอะไรแล้วผมก็มีความคิดว่าวันหนึ่งผมต้องเอาลงมาเพราะผมรู้ว่ามันอันตรายมันจะมีถ้าอะไรกระแทกปุ๊บมันจะแฉลบลงมาจากขอบตรงนั้นน่ะแล้วมันจะอันตรายพระเจ้าให้สัญญาณแล้วแต่ผมไม่ทำผมก็เรียนรับเองนะแล้วประมาทบางครั้งเราก็รู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นแต่เราไม่ทำอะไรที่เราควรจะทำกรณีภรรยาผมไม่ใช่ประมาทแต่ว่าอายุหมอบอกอายุเยอะแล้วนะครับเส้นเลือดมันไม่ได้ยืดหยุ่นหรือแข็งแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเราอายุมากขึ้นแล้วท่าอะไรที่ควรจะเล่นก็เล่นท่าอะไรที่ไม่ควรเล่นก็อย่าเล่นนะครับเล่นอะไรกระโดดเชือกอะผมบอกอย่ากระโดดแล้วเดี๋ยวหัวเข่าเดี๋ยวกระดูกจะมีปัญหาเพราะว่าช่วงหนึ่งผมก็เล่นT25นะครับเคยเล่นไหมครับนะผมเล่นอยู่นะครับแต่ว่าไอ้ส้นเล่นต่างมันรู้สึกว่ามันตึงปวดแล้วมันเริ่มมีปัญหาแล้วผมเลยต้องหยุดเล่นเพราะว่ารู้ว่าสังขารไม่ไปกระโดดไม่ไหวนะเต้นกับขนาดนั้นไม่ไหวแต่ภรรยายังกระโดดเชือกอยู่วิดพื้นด้วยผมบอกว่าเปลี่ยนท่าได้แล้วเพราะท่าที่มันไม่หักโหมขึ้นไปนะเพราะบางครั้งเราประมาทเราขาดความเข้าใจในการที่จะใช้ชีวิตหรือดูแลตัวเราเองในด้านนี้สาเหตุที่2ก็คือมาจากมารมาจากซาตานที่คอยต่อสู้เราใช่ไหม1 เปโตรบทที่ 5 ข้อที่ 8เรามีศัตรูที่ต่อสู้เป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณเป็นเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นที่มันคอยขัดขวางเราเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติแต่เราก็รู้ว่างานของมารด้วยมันพยายามขัดขวางไม่ให้พระเยซูกับสาวกไปถึงอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าที่นั่นมีคนที่รองรับการปลดปล่อยบางครั้งเรามีอุปสรรคมีปัญหามีความทุกข์เพราะมารต่อสู้ขัดขวางและสาเหตุที่3ก็คือพระเจ้าอนุญาตมาจากพระเจ้าทรงให้อาจจะเป็นการตีสอนก็ได้หรือในแง่ของโยบพระเจ้าทรงอนุญาตให้เกิดขึ้นเพื่อเราจะได้อะไรครับเรียนรู้ในสิ่งที่ดีกว่าเพื่อเราจะมีประสบการณ์ที่ดีกว่ารู้ไหมอย่ามองเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นในแง่ร้ายเสมอไปถ้าพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นนะเขามีสารคดีพอดีไปเฝ้าภรรยาก็เลยดูสารคดีนะก็เข้ากับเหตุการณ์พอดีนะเขามีการทดสอบนะครับเขาเอานกมาจาก2 ท้องถิ่นในอเมริกาตัวหนึ่งมาจากอลาสก้าเป็นไงครับมันมีน้ำแข็งมีหิมะมีต่างๆเป็นที่หนาวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหากินยากนกที่นั่นหากินยากหากินลำบากจะกินอะไรไม่ได้กินง่ายๆแล้วนกอีกตัวหนึ่งเป็นนกชนิดเดียวกันพันธุ์เดียวกันเลยมาจากตอนกลางของทวีปอเมริกามีทุ่งหญ้ามีต่างมีอาหารอุดมสมบูรณ์หากินง่ายไม่ค่อยอดอยากเขาเอามาทดสอบในห้องทดลองนะครับเขาเอาแผ่นไม้เนี่ยเจาะเป็นหลุมแล้วก็เอาเมล็ดพืชที่นกตัวนี้อันนี้ชอบกินเนี่ยแล้วก็เอาแผ่นกระจกเล็กๆเนี่ยปิดแต่ละหลุมไว้ปิดไว้นะครับแล้วก็เอานก2 ตัวเนี่ยมาทดสอบว่าดูว่านกตัวไหนจะกินเมล็ดพืชนั้นได้ปรากฏว่านกจากภาคกลางของอเมริกาเนี่ยบินลงไปพยายามจิกทำไมมันจิกไม่ได้ไม่เข้าใจเอามาเกาะที่ตามเดิมจนปัญญากินไม่ได้เพราะว่าตลอดชีวิตปัญหากินได้ง่ายๆเจออะไรยุ่งยากหน่อยคิดไม่ออกแต่นกจากอลาสก้าบินลงมาปุ๊บมันไม่ซีซัวจิกนะเมื่อเราปากเขียนไปเขียนมาปุ๊บกระจกก็เลื่อนมันก็กินได้แล้วเพราะว่าตลอดชีวิตของมันหากินยากเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่กินยากเข้าใจไหมเขาบอกความทุกข์ลำบากเนี่ยสอนให้มันฉลาดรู้จักหากินเพราะมันต้องหากินยากเลยไม่มีอะไรยากที่มันจะกินถ้ามันจะกิน
เพราะบางทีความทุกข์ลำบากที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราถ้าพระเจ้าอนุญาตพระเจ้ากำลังช่วยให้เราเนี่ยฉลาดขึ้นนะที่จะปรับตัวในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตท่ามกลางความยากลำบากนั้นนี่เป็นส่วนหนึ่งที่รู้สึกพระเจ้าก็สอนในด้านนี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าผมไม่รู้เลยว่าอาการอย่างนี้คืออาการของคนที่เส้นเลือดในสมองเนี่ยแตกยังคิดว่าแค่คอเคล็ดแค่ต่างๆเนี่ยนะอาการที่เขาอาเจียนอาการที่เขาบอกปวดหัวมากเลยแล้วก็เพลียหมดเลยผมจะไปช่วยขนของให้กับแล้วก็ให้เขานอนหลับเราทั้งคู่ไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลยแต่ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าทรงดูแลให้เขายังรออยู่พระเจ้ายังไม่ได้รับการเป็นพระคุณของพระเจ้าดังนั้นเราไม่ได้มีข้อยกเว้นผมอยากเป็นหัวใจเพราะอย่ามองสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราในแง่มุมที่ร้ายเกินไปนะครับพระเจ้าถ้าเป็นมาจากพระเจ้าพระเจ้ามีแผนการดีถึงอย่างไรนะครับนะการขัดขวางของมารพระเจ้าก็ควบคุมอยู่แม้แต่ความประมาทของเราพระเจ้าก็ยังทรงเมตตาสำหรับชีวิตของเราสิ่งที่สองบทเรียนที่สองก็คือเราตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไรอันนี้สำคัญกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเราควบคุมไม่ได้เราไม่มีข้อยกเว้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราเราตอบสนองอย่างไรวันนี้ช่วง2 วันก่อนผมไปเยี่ยมสมาชิกเมื่อก่อนที่ผมไปเรียนแล้วก็เขาอยู่ที่โบสถ์ศิลาที่อเมริกาเนี่ยเขาป่วยเหมือนกันเลยเส้นเลือดในสมองเนี่ยตรงก้านสมองเนี่ยแตกแล้วก็เป็นมีปัญหามีโรคกล้ามเนื้อต่างเนี่ยมันเป็นปัญหาหมดเลยแล้วก็น้องชายเขาเนี่ยไปรับตัวจากที่อเมริกาคือผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รับตัวมาดูแลที่เมืองไทยนะครับเพราะว่าที่นู่นเนี่ยครอบครัวเขาไม่ค่อยมีคนดูแลนะก็ทางญาติพี่น้องทางนี้มีกำลังมากกว่าในด้านนึงก็คือก็แล้วก็รับมาดูแลจ้างพยาบาลดูแล24 ชั่วโมงทำอย่างเงี้ยแล้วก็ไปฝังเข็มไปต่างๆนะเข้าใจว่าเขามีความขมขื่นกับสิ่งที่เกิดขึ้นทำไมเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นเหมือนกับสาวกอยู่ในเรือทำไมเกิดพายุขึ้นแล้วพระเยซูไม่เห็นทำอะไรเลยพระองค์ไม่เป็นห่วงพวกเราเหรอน้ำเข้าเรือกำลังจะจมอยู่เนี่ยพระเยซูหลับสบายบางครั้งเนี่ยการตอบสนองของเราต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราที่เราไม่เข้าใจเนี่ยทำให้เราสงสัยในความรักความห่วงใยของพระเจ้าเหมือนพี่น้องท่านนี้เขารู้สึกว่าทำไมพระเจ้าให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเขารู้สึกเขารับไม่ได้เขาเคยปกติเขาเคยสบายนะครับน้องชายเนี่ยมาเชื่อช่วงที่เขาไม่สบายมีสมาชิกไปเป็นพยานและประกาศกับเขาช่วงที่เขาอยู่ที่อเมริกาแต่พอน้องชายรับเชื่อมาพูดให้พี่ชายเวลานั้นที่เขาพอรู้ตัวเขาบอกทำอะไรไปรู้ไหมทำอะไรไปนี่จากคนที่เป็นคริสเตียนนะพูดกับน้องชายที่รับเชื่อบอกทำอะไรไปทำไมเขาพูดกับน้องชายว่าน้องชายทำอะไรไปเขาน่าจะดีใจใช่ไหมแต่เพราะว่าเขามีความรู้สึกที่ขมขื่นกับพระเจ้าพี่น้องครับเราตอบสนองอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นเราสงสัยความรักความห่วงใยของพระเจ้าไหมแต่ขอบคุณพระเจ้าช่วงที่เราไปเยี่ยมนะครับก็มีพี่น้องหลายคนพยายามเยี่ยมดีใจเขาเราก็ได้แบ่งปันพอดีเขาได้หมอเขากลับมาเขาก็มาหาหมอที่เป็นหมอทางด้านเนี้ยเกี่ยวกับสมองเกี่ยวกับเส้นเลือดเนี่ยก็ได้หมอที่กรุงเทพคริสเตียนเนี่ยเขามาชื่อหมอเพียวพันธ์ก็เป็นหมอเจ้าของไข้ของภรรยาผมพอดีเลยเราไปเยี่ยมพอดีก็คุยกันได้พอดีเลยเขาเป็นเส้นเลือดเหมือนกันนี่ก็เป็นเส้นเลือดหมอคนเดียวกันคุยกันแล้วก็หนุนใจแล้วก็ให้กำลังใจเขาว่าพระเจ้ามีแผนการดีเพราะรู้ไหมถ้าเขาคิดให้ดีหมอที่ผ่าตัดเขาเนี่ยเป็นหมอมือและกรณีของเขาอันตรายกว่าภรรยาผมเพราะว่ามันแตกถึง3 ครั้งเขามีอาการก่อนหน้านี้แล้วก็ไปที่โรงพยาบาลไม่มีหมอแล้วก็อะไรเนี่ยมันก็ให้มากินยาอะไรต่างจนกระทั่งอาการเขาหนักแต่เขามาเจอหมอที่ผ่า
และสามารถให้เขายังมีชีวิตไม่งั้นเขาก็ไปแล้วแต่บางทีเขามองไม่เห็นจุดนี้เขารู้สึกว่าเขารับไม่ได้กับอาการที่เกิดขึ้นในเวลานี้แต่ขอบคุณพระเจ้าที่เราไปเยี่ยมเขาดีขึ้นเยอะแต่ก่อนหน้านี้เขามีปัญหามากแต่บางครั้งเราไม่เห็นพระคุณพระเจ้าในเวลาที่พระองค์ทรงเมตตาแต่เรารู้สึกสงสัยในความรักของพระเจ้าอย่าให้เราสงสัยความรักความห่วงใยของพระเจ้าและก็อย่าให้เราสงสัยพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อเราพวกสาวกพูดกันว่าเรากำลังจะพินาศแล้วเรากำลังจะแย่แล้วเรากำลังจะจมแล้วเรากำลังจะตายแล้วกับสิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องครับสำหรับเราที่เป็นคริสเตียนนะผมหนุนใจถ้าเราตายเนี่ยมันเป็นความพินาศไม่ใช่เราน่าจะตื่นเต้นว่าเราไปที่ดีกว่าใช่ไหมภรรยาผมจริงๆเนี่ยเขาอธิษฐานแล้วอายุ30เหมือนพระเยซูเนี่ยเขาอยากจะไปหาพระเจ้าแล้วแต่พระเจ้ายังยืดอายุมาถึงวันนี้วันนั้นเขาก็คิดว่าจะไปแล้วแต่ก็ยังไม่ไปนะเมื่อวานนี้เหมือนกันคุณหมอที่นี่ลงมาจากเชียงใหม่นั่งคุยกันอยู่ภรรยาผมก็เล่าว่ามาเยี่ยมก็เล่าให้ฟังเล่าเสร็จคุณหมอมีอาการบ้างแล้วบ้านหมุนนะต้องรีบประคองตัวนอนพื้นนอนอยู่เป็นนั่นแหละครึ่งวันกว่าที่บ้านผมพักเพราะว่ากำลังอดอาหารแล้วก็เดินทางต่างๆเนี่ยแล้วก็เกิดอาการนั่นแหละจะเป็นลมกันนะครับในด้านนี้พระเจ้ามีพระคุณนะทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยพระเจ้าทรงพระคุณแต่สำหรับภรรยาผมเนี่ยบอกได้เลยเป็นพระคุณพระเจ้าเข้าไปวันศุกร์วันเสาร์ตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้เขาต้องเทศนาเพราะบอกพยาบาลยังหัวตึงๆอยู่แต่ว่ามือไม้ไม่อ่อนแรงแล้วขอออกนะพรุ่งนี้ต้องไปเทศนา วันอาทิตย์ต่างๆบอกพยาบาลบอกโอ๊ยไม่ได้เดี๋ยวต้องขอหมอก่อนต้องปรึกษาหมอเขาบอกว่าหมอเข้าเวรตอนเข้ามาบ่ายเราบอกช่วยติดต่อหมอก่อนได้ไหมเพราะว่าเนี่ยมันจำเป็นนะอย่างที่บอกเราก็ยังไม่คิดอะไรมากนะเพราะว่าวันที่เข้ามาแล้วหมอทำ PC สแกนหมอบอกไม่มีอะไรเราก็ยังคิดว่าเป็นเรื่องของเส้นเอ็นอะไรต่างๆนะครับเพราะหมอเราไปถึงเรื่องประมาณทุ่มกว่า2 ทุ่มแล้วหมอกำลังจะออกเป็นคนสุดท้ายของหมอผิวพรรณเนี่ยพอดีเขาคนไข้เยอะมากแล้วก็เขาดูไม่ทั่วพอพยาบาลโทรศัพท์หมอก็บอกขอคุยกับผมหน่อยคุณบอกออกไม่ได้ครับผมขอโทษเมื่อคืนพอดีมันจะไอ้นั่นผมดูไม่ละเอียดแต่ว่าภรรยาคุณมีเลือดออกที่สมองส่วนล่างออกไม่ได้เดี๋ยวผมจะให้ตอนบ่ายเนี่ยให้หมอผู้ช่วยเนี่ยจัดการส่งเรื่องไปฉีดสีที่จุฬาโอเคก็ตกใจขึ้นมาเลยตอนนี้แต่ว่าเขาก็มีกำลังขึ้นมาแล้วแต่เพียงแต่ว่าเขายังตึงหัวเหมือนกับมียางรัดขึ้นมาที่หัวดึงขึ้นมาเนี่ยยังมีอาการปวดตรงนี้ก็โอเคก็เอายังไงก็เอาส่งไปฉีดสีของคุณพระเจ้าหาที่ไม่เจอหาที่รั่วไม่เจอกลับมาแอดมิดอยู่ห้อง ICU 4 วันเพราะว่าหมอบอกว่าต้องติดของส่งไป2 คนคนนึงกลับมาผ่าเสร็จเลยเป็นคนจีนที่อยู่ที่มันนาเลที่พม่านะครับพอดีเขาพูดภาษาจีนภรรยานอนห้อง ICU ส่งจีนเขาก็เลยรู้จักกัน4 วันเตรียมพร้อมอดอาหารเตรียมพร้อมเพราะว่าหมอคาดว่าอาจจะเป็นเลือดที่มันแห้งแล้วมันเกาะอยู่แต่ถ้ามันเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะอันนี้ปรากฏว่า4 วันก็ไม่มีอะไรเนาะก็ขอออกจากห้อง ICU เพราะว่าทุกอย่างก็ไม่มีอะไรละเริ่มฟื้นขึ้นมาปกติก็มานอนห้องธรรมดา ICU พี่น้องครับไม่เข้าใจนะว่าเป็นยังไงแต่ว่าเป็นเพราะคุณของพระเจ้าพระเจ้าทรงห่วงใยไม่รู้ทำไมมันเกิดขึ้นแล้วก็เหตุการณ์เหล่านี้เป็นไปอย่างไรแต่หมอก็บอกว่าไม่ได้นะต้องอยู่เฝ้าอาการกับดูนี้เราขอออกบ้านบอกบ้านอยู่ซอย 9หมอเขาบอกตรงๆเลยนะเคสแบบคุณเนี่ยนะมันเป็นเส้นเลือดใหญ่อย่าว่าซอย 9เลยอยู่ในโรงพยาบาลยังไม่ทันเลยหมอไม่ได้อยู่ซอย 9ในโรงพยาบาลบางทีหมอยังไม่ทันเลยนะ
มันไม่ใช่เป็นอย่างสูงเป็นประเด็นของเส้นเลือดใหญ่เพราะฉะนั้นหมอบอกว่ารอดูก่อนถ้าคุณยังมีอาการเนี่ยมันบอกอะไรไม่ได้คุณดูส่วนอยู่ปกติแต่ว่าอาการปวดตรงนี้ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอบอกว่ายังไม่กลับก็พระเจ้ามีพระคุณต่อชีวิตของเราแน่นอนนะครับอย่าให้เราสงสัยและก็สิ่งที่ผมรู้สึกว่าได้รับการหนุนน้ำใจก็มีพี่น้องมาเยี่ยมนะแล้วก็อย่างที่บอกนะครับพระเจ้ามีพระสัญญานะพระเจ้ามีพระสัญญาจริงนะอย่าสงสัยในพระสัญญาของพระเจ้านะครับนะพระเยซูบอกกับสาวกก่อนที่จะเดินทางว่าให้เราข้ามไปฟากคันนู้นพระเยซูบอกว่าให้เราข้ามไปฟากคันนู้นเพราะฉะนั้นพวกเขาจะถึงฟากคันนู้นไหมครับถึงถ้าไม่ถึงก็คือพระเยซูก็อะไรครับพระเยซูก็ไม่ใช่พระเจ้าเพราะว่าพวกให้เราไปฟากคันนู้นแต่พวกเขาต้องจมตายในทะเลสาบกาลิลีคำพูดของพระองค์ก็ไม่มีความหมายสิถ้าพระองค์บอกให้เราไปฟากคันโน้นก็แสดงว่าอย่างไรก็จะถึงฟากคันโน้นแน่นอนไม่ต้องตกใจใช่ไหมครับแม้ว่าน้ำจะเต็มเรือถ้าสาวกไม่โวยวายผมว่ายิ่งอัศจรรย์ใหญ่เลยเพราะว่าน้ำเต็มเรือแต่เรือก็ยังถึงฟากคันโน้นใช่ไหมแล้วไม่ใช่เรือของเขาลำเดียวมีเรืออีกหลายลำที่ไปด้วยกันพระเจ้าสามารถที่จะดูแลชีวิตของเราตามพระสัญญาก็ขอบคุณจริงพระเจ้าที่พระเจ้านำหลายคนนะครับมีพี่น้องที่มาเยี่ยมแล้วก็มาให้คำหนุนน้ำใจก็มีพี่น้องจากคริสตจักรมีบางที่ฐานแล้วก็เขาก็ให้กำลังใจเรานะครับหนุนใจว่าพระเจ้าของเราเหมือนเช้าวันนี้นะก็อยากจะหนุนใจทั้งจันไก่ด้วยเนาะพระเจ้ายังเป็นแค่ผู้ประเสริฐของเราจริงๆเราไว้วางใจได้พระเจ้ามีวิธีการขององค์ที่เราไม่รู้นะพี่น้องกลุ่มนั้นเนี่ยมาที่ฐานคือภรรยานะก็บอกว่าพระเจ้ายังทำการอัศจรรย์ของพระองค์อยู่ในสมาชิกของโบสถ์นั้นเนี่ยมีป้าคนหนึ่งเป็นพยาบาลที่ปลดเกษียณแล้วอายุ70สุขภาพดีช่วงหนึ่งพระเจ้าทรงใช้ท่านขณะที่อธิษฐานในกลุ่มของคริสตจักรเนี่ยพระเจ้าบอกเขาว่าให้ไปเยี่ยมคนหนึ่งที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอยู่แถวรังสิตคลองเท่าไหร่ไม่รู้นะไปเยี่ยมเขาวันเนี้ยแล้วไปพระเจ้าจะให้เขาหายก็ชวนกันไปพอไปถึงพระเจ้าบอกให้พูดกับคนนั้นน่ะเหมือนกับที่เปโตรพูดกับคนน้อยที่หน้าประตูน้ำในพระนามพระเยซูลุกขึ้นป้านี่ก็พูดตามที่พระเจ้าให้พูดเสร็จแล้วคนนั้นก็ลุกขึ้นเดินได้ไม่ต้องไปทำการจับภาพเดินได้เจ้ายังทำการอัศจรรย์อยู่เพราะเขาหนุนใจเรานะพระเจ้ายังทำการอัศจรรย์อยู่พระเจ้าของเรายังมีฤทธิ์อำนาจอยู่แล้วก็อธิษฐานเผื่อภรรยาก็มีพี่น้องท่านหนึ่งพออธิษฐานเสร็จเขาก็บอกเนี่ยพระเยซูอยู่เขาเห็นพระเยซูอยู่ท่ามกลางเรายืนอยู่ท่ามกลางเราแล้วก็มีใจภรรยาแล้วก็อาเมนแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าหมอก็ภรรยาก็รู้สึกว่าเพราะมีคนมารับมาเยี่ยมเยอะก็รับแขกเยอะนั่งนานปรากฏว่าปวดก้นผมเนี่ยก็นั่งไม่ถูกจังหวะคราวนี้ปวดแล้วกลางคืนก็นอนไม่หลับต้องหายาแก้ปวดมากินปวดไปปวดมาความปวดตรงนี้มันแย่งความปวดตรงนี้รับนะก็คือปวดตรงนี้หนักกว่าปวดตรงนี้แล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าบอกนอนไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันไม่สะดวกเลยมันนอนไม่ได้นะก็โทษเตียงไม่ดีนะครับเพราะว่าปกติเรานอนพื้นไม่มีเตียงเรานอนพื้นปูเสื่อเราไม่เคยนอนเตียงนุ่มๆก็คิดว่าเตียงนุ่มๆแต่ตาไม่ก็ปวดนะก็อยากจะออกก็คุยกับหมอว่าขอออกแล้วล่ะนอนไม่ไหวแล้วเสร็จแล้วหมอบอกโอเคเดี๋ยววันเสาร์จะทำ MRI และถ้าคุณหายปวดตรงต้นคอแล้วเนี่ยค่อยว่ากันโอเคเราก็อธิษฐานผมก็อธิษฐานตามที่พระเจ้าทรงหนุนใจผ่านพี่น้องเหล่านั้นขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเราอธิษฐานคือมันพุธขอพระเจ้าเอาความปวดเอาความตึงที่ต้นคอเนี่ยออกไปแล้ววันเสาร์ทำ MRI ไม่เจอเลยครับให้หมอให้กลับบ้านได้ก็ขอบคุณพระเจ้านะ
สิ่งที่อยากจะหนุนใจเราก็คือพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยบทเรียนที่สองไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ขอให้ยึดมั่นพึ่งพาพระเยซูคริสต์พักพิงในพระองค์เรามีความทุกข์เยอะเรามีปัญหาเยอะนะภรรยารู้สึกว่าที่คอก็ตึงที่ก้นก็เจ็บจะแย่แล้วไม่ไหวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอจากพระเจ้าอยากจะออกแล้วก็เป็นวันอาทิตย์อีสเตอร์ยืนยันว่าอยากจะไปนมัสการเพราะว่าร่างกายทุกส่วนปกติแต่เพียงแต่ส่วนที่เป็นปัญหาก็คือเป็นตรงนี้แล้วหมอบอกว่าถ้าคุณยังเป็นเนี่ยเขาไม่ให้ออกหรอกนะแต่วันเสาร์จะทำ MRI ดูอีกทีเราค่อยคุยกันนะก็ขอบคุณพระเจ้าพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยพระองค์ลุกขึ้นมาสั่งลมสั่งคลื่นให้หยุดได้เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราต้องเชื่อว่าพระเยซูยังทรงฤทธิ์อำนาจคำพยานของพี่น้องนั้นหนุนใจเราให้เรามีความเชื่อสั่งให้ความเจ็บปวดหายไปนะขอบคุณพระเจ้าวันพฤหัสเขาก็ไม่รู้สึกเจ็บนี่ละแต่เจ็บก้นมากกว่านะครับแล้วก็วันศุกร์ก็ไม่ตึงหัวไม่มีอะไรละวันเสาร์ทำ MRI ก็ไม่มีอะไรหมอบอกว่าคุณนี่นะก็เห็นอยู่ว่ามีผู้ร้ายเข้ามาแต่ว่าจับไม่เจอไม่รู้ทำไงแล้วก็บอกขอบคุณพระเจ้าให้พระเจ้ารักษาสำหรับหมอคือหมอยังกุ้มใจอยู่หมอบอกว่ามันก็เห็นเลือดอยู่นะแต่มันไม่รู้ว่ามันที่ออกมาที่ไหนนะแต่เราก็บอกพระเจ้ารักษานะครับเราขอบคุณพระเจ้าหมอบอกงั้นก็ให้คุณออกไปก็แล้วกันเพราะไม่รู้จะทำไงเพราะว่าสุขภาพอื่นดีปกตินะครับเพียงแต่ว่าเจ็บที่ก้นเนี่ยผมว่าก็ดีขอบคุณพระเจ้าพระเจ้ารักษาส่วนนี้ให้ส่วนนี้มันหมดปัญหาไปนะแต่ก็มาอีกที่หนึ่งแทนนะแต่แปลกนะพอถึงวันอาทิตย์ไปโบสถ์เนี่ยไปร่วมไปนี่ทำอะไรทั้งวันได้เลยไม่เจ็บพอถึงวันจันทร์ปวดนอนทั้งวันผมบอกโอ้นี่ไข้สำออยหรือเปล่าเนี่ยต้องการให้ผมทำนู่นทำนี่อยู่นานเพราะวันอาทิตย์เนี่ยโอ้คุณอยากคนนู้นไปนู่นนี่นึกได้เพราะวันจันทร์โอ้ยปวดเดินไม่ไหวอะไรก็ไม่ไหวเงี้ยนอนนะพระเจ้าอัศจรรย์ชีวิตในพระเจ้าเป็นชีวิตที่อัศจรรย์จริงๆนะครับบางครั้งพระเจ้าทำอะไรเราไม่เข้าใจนะมันเกินความเข้าใจเพราะก็อยากหนุนใจครับก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าหนุนใจช่วงหนึ่งในเวลานี้ที่พระเจ้าทำหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นที่ไม่เข้าใจผ่านชีวิตของครอบครัวผ่านชีวิตของภรรยาแล้วก็ให้กำลังใจในการรับใช้ว่าโอเคพระเจ้าสถิตอยู่พระเจ้าอยู่กับเราในเรือพระเจ้าไปเคียงข้างกับเราไม่ว่าเราจะต้องเผชิญกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมกับสภาพต่างๆทุกอย่างที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติตามสังขารตามอะไรต่างๆก็แล้วแต่อาจจะเป็นความประมาทของเราอาจจะเป็นการต่อสู้ของมันอาจจะเป็นสิ่งที่พระเจ้าอนุญาตสอนเราในด้านนี้นะครับแต่ว่าพระเจ้าก็มีพระคุณพระเจ้าทรงดูแลชีวิตของเราและสิ่งที่อยากจะหนุนใจก็คือพระองค์ยังทรงฤทธิ์อำนาจพึ่งพิงในพระเจ้านะครับพักพิงในพระองค์จริงๆเพราะว่าเหมือนกันนะอาการที่เจ็บก้นอย่างที่ผมบอกนะนอนอยู่ทั้งอาทิตย์พอมาถึงวันอาทิตย์ก็ไปโบสถ์กลับมาวันจันทร์นอนอีกแต่นี้เขาก็ทนไม่ไหวไปหาหมอบอกไม่ไหวแล้วต้องหาหมอผมบอกจะไปหาหมอที่ไหนเล่าบอกไปหาหมอคลินิกที่เราเคยไปหาไปถึงไปเล่าให้หมอฟังหมอบอกโอ้คุณกลับไปหาหมอที่ทำเรื่องนี้ผมจะจ่ายยาคุณได้ไงคุณเป็นเกี่ยวเส้นเลือดเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมให้ยาอะไรไปแล้วกินมันเกิดมีปัญหาแล้วผมทำไงหมอไม่ยอมให้ยาบอกให้กลับไปประคบเขาก็ทนไม่ได้ผ่านมาอีกอาทิตย์นึงบอกเอาละต้องไปโรงพยาบาลแล้วไปหาหมอกระดูกผมบอกว่าผมไม่ไหวแล้วผมก็เหนื่อยนะในด้านนี้เพราะฉะนั้นอธิษฐานนะก็อธิษฐานนะครับอธิษฐานผมจะไม่ได้คืนไหนตื่นมาอีกเช้าหนึ่งหายไปเลยจะหายก็หายนะก็ไม่เข้าใจแต่ผมเข้าใจก็คือเพราะว่าถ้าเขาไม่เจ็บก้นนะเขากลับมาเขาไม่ได้พักเขาก็จะวิ่งนู่นวิ่งนี่เพราะฉะนั้นพระเจ้าให้เหมือนกับพระเจ้าแตะต้องตรงนี้ไว้ก่อนไม่ให้ลุกไปไหนมากมีโอกาสพักเฉพาะวันอาทิตย์ก็ได้เป็นวันหยุดไปได้แล้ววันอื่นนอนเพื่อจะพักในด้านนี้
เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าภาระเยอะต้องทำนู่นทำนี่จะไม่มีโอกาสพักผ่อนนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญพระเจ้าให้ส่วนหนึ่งพระเจ้าให้เวลาต่างๆเมื่อทบทวนแล้วผมรู้สึกขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าของเรานี้อัศจรรย์และพระเจ้าของเราดียอดเยี่ยมประเสริฐนั้นหนุนใจเราครับนะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเข้ามาพักพิงพระเจ้าร่วมที่พักพิงในชีวิตของเราให้เราร่วมใจกันอธิษฐานกันขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเยี่ยมเยียนเราทั้งหลายไม่ว่าจะมีเหตุอะไรปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นที่สัมผัสในชีวิตของเราเรารู้ว่าพระเยซูทรงอยู่เคียงข้างเราเสมอพระองค์ไม่ได้ทอดทิ้งพระองค์ทรงห่วงใยพระองค์ทรงอนุญาตพระองค์ทรงสร้างทุกอย่างและพระองค์จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราขอพระเจ้าทรงหนุนใจและขอพระเจ้าทรงให้กำลังใจแก่เราที่จะเข้ามาพึ่งพิงพักพิงในพระองค์พระองค์ทรงเป็นที่พักพิงที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตของเราฝากทุกคนไว้ในพระนามพระเยซูเจ้าอาเมน